สวัสดีจ้าวันนี้ฝนตกค่ะเราอยากกินก้อยกุ้งก้อยกุ้งสุกนะไม่ใช่ก้อยกุ้งดิบนี่เลยจ้าคั่วกุ้งก่อนคั่วให้สุกก่อนมีเครื่องปรุงต้นหอมผักชีอันนี้ข้าวคั่วหอมแขกผงชูรสน้ำตาลนิดนึงแล้วก็พริกป่นขาดไม่ได้น้ำบักนาวอย่าลืมน้ำปลาด้วยคั่วให้สุกก่อนก้อยดิบก็อร่อยนั่นแหละแต่ว่าลูกๆเขาอยากกินก้อยกุ้งสุกเขาไม่อยากกินกุ้งดิบเรียบร้อยทำกันเลยจ้ากุ้งก่อนจะมาคั่วก็ปอกเปลือกแล้วก็เอาขี้มันออกก่อนตรงหลังมันอ่ะจะมีขี้อยู่กุ้งใส่ลงไปเลยผงชูรสข้าวคั่วหอมข้าวคั่วคั่วเองพริกป่นก็ป่นเองน้ำมะนาวจ้ะน้ำปลาค่ะหอมแขกต้นหอมผักชีหอมขึ้นจมูกเลยนี่ก้อยกุ้งต้อนรับฝนแรกตกหนักซะด้วยชิมสิใช้ได้โอเคอร่อยเรียบร้อยแล้วจ้าก้อยกุ้งสุกตอนรับฝนแรกอร่อยมากค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเคลียร์ด้วยนะคะอร่อยค่ะอร่อยจริงๆชิมแล้วมากินด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย